คนคุณนัทกลับมาแล้วค่ะกับกิจกรรมแสนสนุกคิดเช่นค่ะแล้วเหมือนเช่นเคยค่ะถ้าพบกับคุณนัทลูกๆก็จะพบกับกิจกรรมแสนสนุกนะคะก็คือการทำอาหารนั่นเองค่ะในวันนี้คุณนัทก็จะชวนลูกๆทำเมนูแสนอร่อยชื่อน่ารักมากๆเลยนั่นก็คือขนมปังกล้วยหอมซ่อนแอบค่ะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันดีกว่าค่ะว่าเราใช้วัตถุดิบอะไรกันบ้างค่ะเรามาดูวัตถุดิบต่างๆที่คุณนัทเตรียมไว้นะคะอย่างแรกเลยค่ะพระเอกของเราก็คือขนมปังสไลด์นะคะแบบแผ่นนั่นเองค่ะวันนี้คุณนัทไม่ได้ใช้ยี่ห้อเดิมคุณนัทลองเปลี่ยนยี่ห้อใหม่ดูนะคะแต่อันนี้เขาเป็นแบบมีขอบนะคะคุณนัทก็มาตัดขอบออกค่ะนี่ตอนนี้ขนมปังคุณนัทไม่มีขอบแล้วนะคะเราจะใช้ขนมปังแบบไม่มีขอบจำนวน2แผ่นนะคะแล้วสิ่งต่อไปค่ะนั่นก็คือนี่เลยเนยสดชนิดเค็มนะคะเด็กๆแล้วก็กล้วยหอมค่ะวันนี้คุณนัทซื้อกล้วยหอมแค่1ลูกเท่านั้นนะคะเพราะเราใช้ไม่เยอะเราสามารถซื้อแค่1ลูกก็ได้ไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งหวีนะคะแล้วเราจะไปซื้อกล้วยหอมแบบนี้ที่ไหนดีนะเยี่ยมมากเลยค่ะเราสามารถเข้าไปซื้อนะคะใน7-Eleven หรือว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้นะคะแล้วอย่างสุดท้ายค่ะที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออะไรเอ่ยมีเปลือกสีน้ำตาลเก่งมากค่ะไข่ไก่นั่นเองค่ะนี่เราจะใช้ไข่ไก่นะคะแค่1ฟองเท่านั้นค่ะกล้วยหอม1หวีนะคะเนยสดแล้วก็ขนมปังค่ะอันนี้คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะใช้กันวันนี้นะคะอีกอย่างที่สำคัญค่ะสำหรับการตกแต่งหน้านะคะหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราสามารถโรยด้วยนมข้นหวานได้ด้วยนะคะโอเคค่ะวันนี้เราไปเตรียมวัตถุดิบกันนะคะและเดี๋ยวกลับมาเริ่มต้นการทำ Farmer in the dell, the farmer in เราจะเริ่มต้นจากการเตรียมกล้วยนะคะเริ่มต้นเลยเด็กๆดูนะคะกล้วยเขาจะมี2ด้านเราจะค่อยๆปอกเปลือกเขานะคะนี่วิธีการปอกนะคะเด็กๆดึงขั้วกล้วยออกมานะคะแล้วก็ปอกเปลือกเขานะคะค่อยๆปอกเปลือกเขาเลยค่ะเห็นไหมคะปอกเปลือกกล้วยง่ายมากๆเลยจริงๆนี่เราก็จะได้กล้วยออกมาแล้วนะคะสีขาวสวยมากเลยค่ะโอเคขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะหั่นเขานะคะเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำแต่เด็กๆอย่าลืมนะคะเปลือกกล้วยอย่าโยนทิ้งนะคะอันตรายมากเลยเพราะเปลือกกล้วยเนี่ยถ้าเกิดคุณเดินเหยียบเนี่ยลื่นมากๆเลยค่ะเราจะต้องไปทิ้งที่ไหนคะเยี่ยมมากทิ้งถังขยะนะคะค่ะตอนนี้นะคะเราปอกเปลือกกล้วยเสร็จแล้วค่ะเราก็จะหั่นเขาเป็นชิ้นนะคะเป็นแว่นเล็กๆวิธีการทำค่ะเราจะใช้มีดเด็กๆต้องระวังในขั้นตอนนี้นะคะต้องให้คุณพ่อคุณแม่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะวิธีการหั่นนะคะลูกหั่นออกมาเลยนะคะให้เขาเป็นชิ้นนะคะเป็นแว่นนี่ลักษณะแว่นเขาจะเป็นแบบนี้เลยนี่หั่นให้หมดเลยค่ะตอนนี้คุณครูนัทได้หั่นกล้วยไว้นะคะพร้อมแล้วค่ะแค่นี้ก็น่ารับประทานแล้วแต่ยังไม่ใช่ที่สุดนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงมือทำในส่วนของกล้วยซ่อนแอบกันดีกว่าค่ะมาค่ะเรามาเริ่มทำในส่วนของขนมปังกล้วยหอมซ่อนแอบกันนะคะเด็กๆเตรียมจาน1ใบนะคะแล้วเราก็ใช้ขนมปังไม่มีขอบนะคะ1แผ่นแล้วเราจะหั่นเขานะคะเป็นครึ่งนึงนะคะนี่คุณนัทหั่นลงไปแล้วนะเด็กๆลองดูนะคะพยายามหั่นให้เป็นครึ่งนะคะนี่ตอนนี้คุณนัทได้ขนมปังมาเป็น2แผ่นแล้วค่ะแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะเราจะใช้เนยสดชนิดเค็มนะคะนี่เด็กๆค่อยๆนะคะทาเนยลงไปบนขนมปังของเรานะคะนี่ค่อยๆทาเลยโอเคทาให้ทั่วเลยค่ะตอนนี้คุณครูนัททานเนยที่ขนมปังทั้ง2แผ่นเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะเราจะใส่กล้วยหอมกันเราจะใช้ช้อนและซ่อมนะคะเด็กๆค่อยๆจับขนมปังนะคะไว้นิ่งๆแล้วก็ใส่กล้วยหอมลงไปนะคะนี่ไม่ให้กล้วยหอมล้นออกมานะคะ
ร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะเราจะประกบขนมปังนะคะทั้ง2ชิ้นนี่แล้วก็ใช้สิ่งนี้ค่ะนั่นก็คือซ่อมนั่นเองนะคะกดที่ขอบเขานะคะลูกนี่กดที่ขอบเลยให้ขนมปังนะคะยึดติดกันเลยค่ะเป็นพัฟเลยกดเลยนะคะลูกตอนนี้ก็คือจะใช้กล้ามเนื้อมือนะคะเด็กๆก็จะมีกล้ามเนื้อมือแข็งแรงนะคะกดเลยค่ะถ้าเด็กๆใส่ไส้เยอะนะคะบางทีจะกดยากนิดนึงนะลูกนะก็ต้องใช้แรงในการกดขนมปังนะคะนี่ให้เขาติดกันไปเลยกลับด้านด้วยนะคะกด2ฝั่งเลยค่ะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขนมปังกล้วยหอมส้มแอบเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปทอดกันค่ะวิธีการทอดนะคะเด็กๆจะต้องใช้สิ่งนี้ค่ะนั่นก็คือไข่ไก่นะคะเด็กๆตอกไข่ไก่ใส่ลงไปในถ้วยนะคะเลือกถ้วยขนาดใหญ่นิดนึงนะคะเพื่อที่ว่าขนมปังจะสามารถจุ่มลงไปในถ้วยได้นะลูกนะวิธีการทำจำได้ไหมคะวิธีการตอกไข่ใช้นิ้วอะไรเอ่ยเยี่ยมมากใช้นิ้วโป้งของเรานะคะก่อนอื่นเลยเราก็จะทอดไข่นะคะพอเปลี่ยนเสียงแปลว่าเปลือกแตกแล้วฟังเสียงกันค่ะยังไม่แตกอีกทีนะคะอ้าวแตกแล้วนี่มีรอยแล้วนะคะดังนั้นใช้นิ้วโป้ง2ข้างจุ่มลงไปนะคะแล้วก็ดึงออกค่ะนี่เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเราก็ตีไข่นะคะนี่เราก็ตีไข่พอเราตีไข่เสร็จแล้วนะคะเราก็เอาขนมปังของเราค่ะชุบลงไปในไข่เลยค่ะเสร็จแล้วค่ะนี่เด็กๆดูมองเห็นไหมนะนี่เดี๋ยวคุณนัทเอาช้อนขึ้นมาให้นี่ค่ะตอนนี้ขนมปังเรานะคะชุบไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราเอาไปทอดเนยกันนะคะไปค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราจะมาเริ่มทอดกันเลยนะคะเริ่มต้นเลยเราใส่เนยลงไปนะคะเพื่อที่ว่าให้เขามีความหอมของเนยนะคะนี่ให้เนยละลายนะคะเด็กๆดูนะใช้ไฟไม่ต้องแรงนะคะลูกถ้าไฟแรงก็ลดลงได้นะคะแล้วเราก็จะใส่นี่เลยขนมปังกล้วยหอมซ่อนแอบนะคะนี่ทอดเขานะคะค่อยๆทอดนะคะลูกมองดูนะคะอันนี้คือเราชุบไข่เรียบร้อยแล้วถ้าไฟอ่อนก็เพิ่มไฟได้อีกนะคะค่ะอันนี้นะคะเรากำลังทอดขนมปังกล้วยหอมซ่อนแอบนะคะนี่เห็นไหมคะเราดูนะคะจนไข่สุกนะคะลูกแล้วเราก็นำขึ้นนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูนี้หอมมากๆอุ้ยชื่อเมนูอะไรนะคะเด็กๆเยี่ยมมากเลยค่ะเมนูขนมปังกล้วยหอมซ่อนแอบนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะแล้วลองให้คะแนนกันดูว่าวันนี้เมนูนี้จะได้กี่คะแนนโอ้กล้วยหอมอยู่ไหนนะกล้วยหอมเจอแล้วน่าทานมากๆเลยเดี๋ยวคุณนัทจะชิมนะคะอันนี้นะคะคุณนัทเนี่ยราดด้วยนมข้นหวานแล้วต้องอร่อยมากๆแน่ๆเลยชิมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาให้คะแนนกันนะคะโอ้อร่อยมากๆเลยค่ะเด็กๆคุณนัทให้5 ดาวเหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับเมนูนี้เด็กๆลองทำดูนะคะและอย่าลืมให้คะแนนและส่งคะแนนมาให้คุณนัทด้วยนะคะอย่าลืมถ่ายรูปส่งคลิปแล้วก็ส่งมาให้คุณครูนัทนะคะแล้วเราพบ